เนี่ยบ่นี่ คากนอมึงนอ บ่ท่านโตมากเอื้อยน่ะเอื้อยเทโตเป็นผัวน้อยเอาบ่ล่ะ จำเปียอีจำเปีย โอ้ยกูให้อยู่หน้ามึงแลนมาตายอย่างพี่ นี่บ่ยามึงไปหามาผัวกูยาหักไงนี่บ่ อย่าหักเดียวนี่ละ จำปีเอ้ยมึงสร้างเฮ็ดแปดเตือนสร้างเรื่องอับปีอีกากีโมล่าสีดามึงให้สมแคน พาดมึงคือตั้งใจมาด่ากูโดยเฉพาะเนาะ ลองมันสระคันชีโมกน้อยกูเลยออก ด่าโลดกูรับได้เสมอ อยากได้แหวนหรือสอยอยากได้เพชรหรือพลอยบ่ขาดจ้อยอ้ายย้อนยืนสร้างไปหลงผู้อื่นเอาสู้ขึ้นห่วมห้อง พี่ขาดของแม่นบอนใดละนอ บอกมันไปที่รักว่าคัดของมันได้ มันหูจักหมองหอดจะขวางขาดของ ขากเนาะมึงเนาะมึงเห็นกูเป็นขี้ทูดแล้วมึงสิหนีจากกูมึงเสียวผัวแม่นปะ มึงโมกจากเป็นบ้ามองมึงขาดของ กูขาดของวันใด มองมึงกดมึงด้วนนี่ละบักฆ่ามึง มองไหนมึงก็กดด้วนเขาว่าแล้วตายที่ฆ่า เออเออ กูไม่อารมณ์สิเว่ากับมึง เออ กูมีอารมณ์แต่กับผัวน้อยกูเป็นบ่เทียม มึงเห็นกูเป็นสภาพมีสภาพจังสิแล้วมึงสิมาซ้ำเติมกูแมันบ่ฮะ กูสิซ้ำเติม แล้วมึงไม่ยังให้กูฮะ บักข้าพันมึงไม่ยังให้กู มึงอยากได้หยังของใหญ่ของน้อยกูเอาให้มึงหมดแล้ว มึงเสียวหยังอีกเออ แมน เออ มึงให้กูเบิดแล้ว มันบ่เหลืออีกแล้ว เพราะว่าบักกอดอเหลืออยู่พ่อซ้ำนิ้วก้อยจักโตข่อยสิห่วงหยังแล้ว ไป เออ แม่นบ่เทียมซ้ำนิ้วก้อยนี่แหม่ของมันแหม่ มึงบ่ โอ้ยบุญเทียมฟังความเบาหัวใจเฮาก็เลยตื่นปากที่โทมีเงินแสนเงินหมื่นกับบ่ทออันนั้นมันจริงแท้แน่นอน แม่นอยู่แล้ว เจ้าก็อย่าเดือดร้อน อย่าใจอ่อนเด้อนางการเจ้าเอาผัวสู้คิดเบิ่งดูขึ้นนี่ จังใด ไอ้มีของดีให้เอาจนว่าสาใจจนลงให้บุญตัวอุ่น นั่นน่ะ ซ้ำผัวเก่า อย่าเอามาเทียบคุณซะอีหยังซ้ำนิ้วก้อย แต่ของคอย ซ้ำใดเทียม ใหญ่กว่าฟื้นนอ ไงก็ฟื้นพุ่นนะแม่ คุณแล้วที่รัก มึงได้ยินบ่บักคำพันไส้หยังของมึงซ้ำนิ้วก้อย แต่ผัวน้อยกูนี่ไงก็ฟื้นพุ่นน่ะได้ยินบ่ เพื่อนก็เพื่อนฉีกดอกละ มากินมูกลวดนั่นมาเจ้าเพื่อนจีขนดอก มึงบ่ต้องมาว่ากูขี้มูกลวด เฮ้ยลวดเต็มแก้มยี่หว่า กูสบอกไงได้ ถึงแม้ถ้ากูจะเป็นเพื่อนสิคอนดอก แต่ว่ากูก็เป็นขอนที่มันสามารถเกิดเหตุขอนขาวได้ บอกงั้นไต แตัวมึงน่ะมันบ่มีน้ำยา มึงมันไม่มีน้ำยา สมน้ำหนาพอมึงน่ะมันสร้างครอบครัวกูหลาย อ่า เมื่อนี่หลักกูเทศเนี่ยมันสะใจกูไว้ย มึงที่ภาษาใจมันวะมึงว่าของกูกูดกูดุนมันวะ อ่ะ เอาตีนชิทุจุกเข้าไปโลด มึงต้องมาเอาตีนจีทวดมาทางข่อยเทียม จัดการมันเดี๋ยวนี้ มาเนี่ย จับมันโย้อนไปหุ่นหน้า เจ้าคุณยายกูมันนี่ สั้นละ อ่า จะเป็นสะใจไว้ผัวหน่อยกูกระไดข่าว บักขี้ข้ามึงนี่มันสร้างเว้นสร้างกรรมอหย่างมากกระดอกมึงคือผู้ให้กระดอกกระเดียฮะ เบิ่งคนสิคุยกับมันเอง เออ มานี่บักพี่บักคำพันธ์ อ่า ลูกมาคุยกันบักห้ามึงเสร็จออกขี้มูกมึงนั่น หัวเสร็จมันว่าหาล้านหมดเลย กูบอกคือตาดาวเจ้ะ กูมันลูกศิษย์เดียวกัน โอ้ มีปัญหากับกู ล้านไง อ่าอ่าอ่า โยนมันโดนทีรัก เออ มึงสิหนีเข้ามาหนี กูวันนี้เพื่อนหลังนี่มันเฮือนของกู เออ กูสร้างแปลงไปก็พอกูสิตายใส่เฮือนหลังนี้ มึงสิตายใส่เงื่อนหลังนี่ โอ้เป็นแต่ขี้เดียดเนาะบักฮามึงจะขี้มูกจะน้ำลาย ยามกูรอมึงบอกเฉียดกูยามกูเป็นสภาพนั้นมึงเฉียดกู โอ้ยมีหยังดีนี่โตนมึงบักนี่ฮะ อืม มึงบ่หนีมันวะ กูวันนี้ เป็นจังไหนมึงกับบ่หนี วันเนี้ย ได้ กูสิหนีเอง กูสิหนีไปใส่ชีวิตใหม่กับผัวน้อยกู
กูสิไปเที่ยวพัทยา เงินอยู่ธนาคารหลาย ๆ ของมึงโอนให้กูเบิดเรียบร้อยแล้ว กูก็สิไปเบิกมาใส่กับผัวหน่อยกูซื้อรถเก๋งให้ผัวกูเป็นบัเทียม ต้อง แล้วบันนี้เที่ยวใส่เงินเบิดแล้วข่อยสิพาเจ้ามาขายเอาเงินหลังนี่ไปเที่ยวต่ออีก ไปภูเก็ตไปบ่เท่า ว้าวคอยก็ยานคืนแท้ละ โอ้ยไม่ต้องไปย่านเกิดมาศาสตร์เดียวตายมันตายโลด หักเนาะ กูไปเที่ยวใส่เงินเบิดแล้ว กูก็สิกลับมาขายหน้ามึงอีก ขายเบิดแล้ว กูก็สิมาขามอันนี้มึงมาหนีเป็นปะ วันเนี้ย ดีเทียม วัดยังไง มันวันนี้เขาหนีเอง แต่ว่าก่อนเขาสิหนีเขาต้องตีนต่ำมันในสาใจซะก่อน ตีนตามมัน จ้า ว่าย เอาหนึ่งสองตายอยู่นี่บักทีขา ไอ้ละมึง ส อะ มน้ำหนัก สมใจกูแล้วบ้านนี้ โอ้ยจำปีเจ้าสิไปใส่ลายเจ้ากลับขึ้นมาอย่าป่าอายให้คนสาหมอละดกปูยาอายโอนให้เรียบร้อยแต่ทางไปกะห่วงพี่เหลือเพียงเลือดเนื้อเป็นเปี้ยลอยถือลอยแพ้จากสิแลไปพออยู่ใส่โนนี่คนเหนื่อยคนสร้างบ่มาทั้งทีซุ่มเปียเป่าพวงผีกันนี้แพ้ให้แวะใส่ผมบ่ออกปากไล่พี่ตัวใหญ่และน้องมากินคอยให้เท้าตายละน้อง มาปูปูขี่ทูดกับเศร้าแล้วเอามาเมื่อบ้านห้อง ไปบ้านเองกูเศร้าแล้วจะมันกูช่วงกูเศร้าเถอะจะมันกูดีใจหลายตีนก็เศร้างอเศร้างออ้าวยังไงล่ะน่ะฮะ พ่อ โอ้ พ่อเจ้าเป็นยัง ว่าบักคำพันโอ้ เรเจ้าพ่อ เตะมันจะตับเนี่ยเดี๋ยวลูก พ่อ มันเป็นอะไรล่ะ เรเจ้าผู้ใด ที่จำปีวันนี้ไปแล้ว จำปี มันหนีไปอ้าวมันเป็นอะไรล่ะ เสียงดวงสาวมือสวนโอ้ใจตั้งมวนกระบวนเรื่องอีพอเจ้าบ่ทนได้บ่ลูกที่ขอพูดเท่าเสียวเจ้าไปพินปัวน้อพอเจ้าก็เป็นจีทูดปูมาเอาอีปองเอาไปขวดตัวปู หนีมึงจะมาใกล้กูขี้ทูดจะถือกูหนีซกกระโปกโสมมอย่าลงไป เอาละปู โอ้ยบักเสียงเอ้ยมึงอย่าเว้ามั่วพอมึงสัวเกินที่ซอน เอาเราไปขวดซะผมมา ให้มันนอนรอตายไปบุญวายอีหยังข่าว ของบ่เป็นตะก้าวไปงมเศร้าให้มันแปดอย่างน้อข่าวแท้แต่จีเมียหนีแล้วจังแม่นสม บักหากินตับกินไตกินไส้กินพุงมึงเอ้ยบักเวนเอ้ยสมน้ำหนามึงบ่มันไปใส่ละเมียมึงนั่น ดีไปแล้วพ่อ มึงเป็นหยังมันเนี่ย ที่ทู่ มึงกูดู
พูดน่ะ มึงเห็นมั้กูสมบูรณ์แบบแล้วหนี้มึงมาแต่ต้องกูโชกกระโปรงโสมมคือมึงเนี่ย เจ้าก็ได้น้องปู สมนามึงวะบาปกรรมน้ำสนอง พาผมเอ้ยผมไปใส่บ่อมน ไอ้ว่ามึงจะตายซะแล้ว ก้มกราบใส่ไอ้เศร้าหยันไผสิมาสำคัญสัมพอตัวนอดี นี่พูดที่ถูกกู อีจำปีนางไผ่ไหลมันมีไก่ไก่บูซาไว้บุญคุณพ่อ โอ้ ชีวิตลูกเกิดก็พ่อกับแม่สร้างไว้ เป็นคนใดบ่แม่นเมียยังโอ้ยละนอ อืม ผมบอลล่ะ ที่จำปีมันไปใสมันหนีแล้ว น้ำปูผา ง้อควายไปเขามึงก็โอนให้เขาหมด ผมบอลมันเมื่อ ให้หน้าฝาทางก็ให้เขาหมด ครับ นี่ล่ะเพื่อนว่า เอาเมียผิดคิดบอวีเอาเมียสื่อจังมีสิน หรือแม่นสินซาตามันจองน้ำจำพ่อ เมียมันพ่อหาได้แต่ใจจริงมันหายาก หากไผเคยพบพ่อสาแล้วจังสิเห็น เกิดชาติใดก็ให้เว้น เมียบ่คลองใจผัว นัวบ่มีสู้รถมันเฟียนหืนฝืนทอง กูบอกมึงแล้วจี้ข้างจี้หน ลูกบักป่านตระกูลนี่ มันขี้โกง มึงเห็นบ่ มันไปกับผู้บ่าวเมียของมึง หลานสาวมันพูดผิดหวังจากบักเชียงลูกมึงนี่ มันลงไปอยู่พัทยาพุ่นอีกหนึ่งก็แลนน้ำบักหลอน มึงเห็นบ่ มันดีจะควันวะนี่ล่ะเนาะบุญคุณพ่อแม่นี่ มันหนักก็ผู้ผ่ายากเสียหาอย่างซาเกินกันบ่มีได้ ยกตัวอย่างพ่อเจ้าของกับไพ่บัดนี้เขาหนี้ไปป่าลูกไว้ให้นอนป่วยลูกพ่อเอ๋ยให้เจ้าหักใจอวยซุ้มวัวคุ้ยหรือสร้างมาไปหาหน้าหาบ่ตายจำไว้เด้อน้องอายใครชีวิตของไผ่ยาสลงเทใจใส่แต่เมียสิเสียเกียง คือจังหมอลำเลืองบ่แม่นแต่งลำเอียงเป็นแนวนี้มีหลายอยู่คือลูกไผ่กับผู้เพิ่นดีกะยกให้ดอกย่อไว้ที่ควรขอสรุปมองมวนสิพามวนชวนสนุกพ่อแต่ลำจบปุบให้ลังมาสิพาเตอ ขอบคุณครับ